แล้วเลี้ยงยังไงให้สวยคะทั้งหมดเนี่ยนะคะอาริโอเนี่ยเลี้ยงไงให้สวยเนี่ยจริงๆแล้วการเลี้ยงอาริโอก็เหมือนเลี้ยงแอสโตโลโฟคือเลี้ยงพื้นฐานใกล้เคียงกันสำคัญที่สุดในการเลี้ยงต้นไม้ก็คือคุณต้องมีโรงเรือนที่เหมาะสมต้องมีโรงเรือนที่เหมาะสมใช่คือได้ช่วงแสงยาว8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นอาจจะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเลี้ยงแดดแรงทั้งวันเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแดดแรงโดยดูแบบธรรมชาติที่เขาอยู่เราจะไม่ได้ไม้ที่ผิวเขียวสวยแบบนี้ครับเราจะได้ถ้าแดดแรงจะไม่ได้ผิวที่เขียวสวยใช่ผิวมันจะก้านเหมือนในธรรมชาติครับแบบเหมือนผิวของใบเก่าที่อายุมาเป็น10 ปีแล้วผิวเขาจะก้านค่ะเพราะก็แดดทั้งวันต้องมีโรงเรือนที่ช่วงแสงยาวๆตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วก็โรงเรือนต้องพางแสงอย่างน้อย 50% ถึง 60% อย่างเช่นอาริโออะโกไวเดสเป็นไม้ที่ใบบางไม่สามารถทนแดดแรงๆได้เยอะเพราะว่าเนื้อเขาน้อยค่ะอย่างอาริโอพวกแบบลอยดีไอฟิซูเนี่ยเนื้อเขาเยอะแล้วก็มีความแข็งของใบเยอะเขาจะสามารถทนแดดทนความร้อนได้ดีกว่าไม้ที่ใบบางใบเล็กแล้วพื้นนะคะอันนี้ชื้นกว่าอันนั้นใช่ครับแล้วอันไหนที่เขาจะชอบมากกว่ากันบางคนชอบคิดว่าความชื้นจะทำให้ต้นไม้เน่าใช่อันนี้เป็นความคิดที่ผิดเลยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ความชื้นเหมาะสมความชื้นดีต้นไม้ซับความชื้นได้เยอะต้นไม้จะล่ำแต่ในกรณีนี้คือแดดต้องถึงด้วยนะครับคือช่วงแสงยาวความชื้นถึงไม้จะล่ำมากครับเขาจะกางฟอร์มได้เต็มที่ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความชื้นน้อยแห้งๆเขาจะดูซุบๆผิวจะไม่สดใสอย่างนี้ถ้าพี่เลี้ยงเนี่ยแล้วปลูกในโรงเรือนของพี่จะทำยังไงล่ะเพื่อให้มันมีความชื้นที่ดีที่สุดคือพื้นควรเป็นดินครับดินคือใต้โต๊ะควรเป็นดินไม่ควรเป็นพื้นปูนทั้งหมดที่ผมผ่านประสบการณ์มาคือเคยเลี้ยงไม้ที่เป็นพื้นปูนผิวไม้จะก้านครับถึงแม้ว่าของพี่เป็นพื้นดินถึงแม้ว่าในโรงจะอบก็ตามอบเหงื่อออกก็ตามแต่ผิวไม้ก้านเพราะว่าพื้นปูนมันร้อนมันซับความร้อนสังเกตว่าทุกโรงใต้โต๊ะจะเป็นทรายเขาจะดึงความเย็นขึ้นมาแล้วดันความร้อนออกแล้วก็ได้ความชื้นจากผิวดีสังเกตทุกโรงนะครับเอามือวางเอาไว้ที่ใต้โต๊ะเนี่ยจะเย็นคนละแบบกับบนโต๊ะเลยครับความชื้นมีผลมากครับพื้นปูนผมลองพยายามปรับแก้มาหลายทีแล้วพื้นปูนข้อเสียเลยคือไม้ผิวจะก้านผิวไม้เขาจะก้านมีคราบน้ำมีแบบมันจะไม่สวยครับถามว่าเลี้ยงได้โตดีไหมโตดีแต่ผิวไม้จะไม่ใสอ๋อก็เอาดินมาปูบนพื้นปูนอีกทีหนึ่งก็มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งช่วยแค่ระดับหนึ่งนะแต่ว่าควรเป็นดินมากกว่าครับควรเป็นพื้นดินพื้นทรายเราก็เทปูนเฉพาะตรงทางเดินให้เรียบๆสะอาดพอรูปแบบการเลี้ยงต้นไม้ของผมก็คือเลี้ยงให้เป็นแบบธรรมชาติที่สุดไม่จำเป็นไม่ใช้ยาฆ่าแมลงดีมากเลยค่ะแล้วก็ไม่จำเป็นไม่ใส่ปุ๋ยค่ะเลี้ยงให้เขาโตไปเรื่อยๆแล้วเขาจะแข็งแรงเขาจะมีภูมิต้านทานกับโรคเขาจะไม่เน่าอากาศจะชื้นอบขนาดไหนเขาจะไม่เป็นไรครับเพราะว่าระบบเนื้อน้ำเลี้ยงเขาจะแข็งแรงการที่เราใส่ปุ๋ยเข้าไปเยอะๆเขาจะกินน้ำเยอะเขาจะเนื้อเขาจะเหมือนคนอ้วนนะครับเนื้อจะไม่แข็งแรงเวลาข้างในเขาจะไม่แข็งแรงใช่โรคแมลงศัตรูพืชก็จะเข้าทำลายได้ง่ายผิวก็จะเสียนู่นนี่นั่นเยอะเราก็จะเลี้ยงแบบให้เขาโตไปเรื่อยๆในสูตรดินเนี่ยค่ะของอาริโอเนี่ยใส่อะไรบ้างคะที่นี่ผมหาซื้อใบก้ามปูที่เป็นใบต้นจามจุรีครับเป็นใบล้วนๆแล้วก็ซื้อมาแล้วก็กองทิ้งไว้ให้มันย่อยสลายเองในถุง1 ปีขั้นต่ำ1 ปีโดยไม่เร่งอะไรเลยน้องจ้าแม้กระทั่งดินน้องใช้เวลา1 ปีโอ้โหคือเราจะไม่ซื้อดินที่เขาเก็บมาแล้วก็ฉีดน้ำใส่ยูเรียใส่กากน้ำตาลเร่งให้มันย่อยสลายถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มีผลกับ
ต้นไม้เพราะว่าไนโตรเจนเขาจะเยอะมาก เจอความชื้นกับน้ำไนโตรเจนมันจะกัดรากทำให้รากมันทู่ๆครับแล้วไม้ก็จะบางทีมันจะโตไวเกิน เนื้อก็จะไม่แข็งแรงนะครับการเลี้ยงไม้ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ระดับล่างขึ้นไปข้างบนดินเราซื้อดินใบก้ามปูมาหมักคือมากองทิ้งไว้1 ปีหลังจากนั้นมันย่อยสลายผุปุ๊บเราก็เปิดถุงเอามาใส่ถังตากแดด1 อาทิตย์แล้วก็เอามาร่อนพอเอามาร่อนเสร็จปุ๊บเราก็เอามาผสมกับพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อแบบฆ่าพวกแมลงศัตรูพืชที่อาจจะติดมากับดินพวกนี้ครับแล้วก็เอามาใช้สัดส่วนเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดเขียนให้ง่ายๆครับแต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการทำดินการหมักดินนะครับเพราะมันต้องใช้ระยะเวลานานน้ำการลดน้ำขนาดกระถาง2-5 กระถางเก็บความชื้นได้ไม่เท่ากันคนส่วนใหญ่มีไม้1 โลงกระถางเล็กกระถางใหญ่แต่เวลาลดน้ำลดเหมือนกันหมดเลยผ่านไป3 วันกระถางเล็กอาจจะแห้งแล้วแต่กระถางใหญ่ๆเนี่ยความชื้นยังไม่แห้งครับเนี่ยแหละครับคือทำให้ไม้แบบเขาเวลาเราลดน้ำซ้ำเข้าไปเมื่อรากเขาจะหายใจไม่ออกคือรากจะไม่ได้สัมผัสอากาศมันก็จะเฉาแล้วก็เน่าการจัดการมีผลมากก็คือเราจะแยกไซส์ไม้แยกโลงลูกไม้แยกไม้กระถางเล็กกระถางใหญ่แล้วเป็นยังไงคะคือลดทุก 3-5 วัน7 วันหรือว่าแบบว่าเช็คความชื้นยังไงต้องเข้าใจว่ากระบองเพชรเป็นไม้ทนแล้งสามารถทนในที่สภาพอากาศที่แล้งไม่มีความชื้นได้นานเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวครับว่าเราไม่ลดน้ำแล้วเขาจะตายเราก็จะลดน้ำแบบผมจะเป็นคนลดน้ำตามอารมณ์ตัวเองก็คือจะไม่มีการลดน้ำทุก3 วันทุก5 วันทุก7 วันต้นใหญ่ลดทุก15 วันไม่เลยครับผมจะดูต้นไม้ไปเป็นหลักคือวันนี้เราลดน้ำครั้งแรกเราผ่านไปสัก5 วัน6 วันเราลดครั้งที่2แต่การลดน้ำครั้งที่2ผมอาจจะลดแค่โชยให้เขากินน้ำที่ผิวใบเท่านั้นเพื่อแบบเป็นการแบบเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ขึ้นหรือบางทีแบบลดน้ำครั้งแรก5 วันครั้งที่2อาจจะลด3 วันเลยคือชุ่มเลยแล้วก็อาจจะทิ้ง10 วันให้เขาอดให้เขาได้ปรับสภาพได้ทนกับสภาพอากาศแล้วค่อยลดแต่เราทุกครั้งที่ลดน้ำเช้าอีกวันหนึ่งเราจะต้องมาเดินดูไม้ว่าเราลดน้ำไปเมื่อคืนเนี่ยเขาตอบสนองกับน้ำที่เราลดไปมากน้อยขนาดไหนใบอวบขึ้นไหมเด้งขึ้นไหมหรือบางทีแบบลดไปแล้วไม้ยังซูบลงอีกแปลว่าเราก็จะเช็คได้ว่าระบบรากเขาเริ่มมีปัญหาแล้วเขาไม่สามารถดูดซับน้ำที่เราให้เขาไปใช้ได้คือมันเป็นความละเอียดที่เราจะต้องดูครับต้องใส่ใจพี่ได้ความรู้มากเลยอ่ะซึ่งวิธีการที่ว่านี้ก็กับแคคตัสอื่นๆก็ได้ใช่ไหมการลดโชยๆเนี่ยค่ะใช่ครับใช่คือบางทีเราไม่ลดน้ำนานๆผิวเขาอาจจะก้านเพราะว่าเขาต้องเจอแสงแดดอยู่ตลอดเราเติมส่วนที่เขาต้องการแค่ผิวใบพอให้เขากินน้ำที่ผิวใบแล้วเขาก็จะไปกระตุ้นรากให้สามารถโตได้ค่ะพี่ชอบความละเอียดของบาสมากเลยค่ะแล้วก็เรื่องของการดูต้นไม้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็มีอีก1 อย่างที่สำคัญรูปแบบกระถางกำลังจะถามเลยเพราะเห็นแบบใช่ครับเห็นแต่ใส่แต่กระถางทรงสูงรูปแบบกระถางมีผลกับการออกฟอร์มของไม้แต่ละชนิดด้วยแต่ละวัยด้วยครับคือโดยปกติแล้วอาริโอเป็นไม้ที่ชอบความชื้นผมก็จะเลือกใช้กระถางที่สูงทรงสูงเพื่อให้เขาเก็บความชื้นได้เพราะระบบรากเขาเป็นระบบรากโขดอย่างรากลึกเพราะฉะนั้นเขาต้องการความชื้นผมจะใช้กระถางสูงเพื่อให้ไม้มันความชื้นในกระถางเหมาะสมมันจะได้โตอย่างเหมาะสมแต่ว่าในไม้โตขึ้น
เขาแข็งแรงแล้วเขาสะสมอาหารไว้ที่ตัวเองเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นความชื้นที่มากไปจะทำให้ไม้เสียทรงไม้อาจจะแบบพอความชื้นเยอะไปปุ๊บไม้อาจจะยืดไปเป็นทรงกระบอกเป็นทรงตรง พอเวลาไม้มันโตขึ้นปุ๊บเราก็จะลดขนาดกระถางให้เตี้ยลงเพื่อให้ความชื้นมันน้อย เพราะว่าเขามีอาหารที่สะสมไว้ในตัวเองเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องกินเยอะไม่จำเป็นต้องใช้ความชื้นเยอะค่ะเพราะนั้นอย่างเงี้ยจะเห็นเลยเนี่ยเพราะมันก็จริงๆสูงเท่ากันเลยกระถางแบบพอใหญ่จะใช้กระถางเตี้ยทั้งหมดเพื่อให้ไม้ขยายฟอร์มออกข้างอันนี้อ่ะถ้าเกิดว่าย้ายเป็นกระถางอันนี้ปุ๊บมันก็จะขยายฟอร์มเลยอันนี้คอนโทรลไว้ด้วยกระถางใช่ครับแล้วสีดำล่ะคะสีดำใช้จริงๆใช้สีไหนก็ได้ครับแต่ว่าผมเป็นคนวันอังคารถูกโฉลกกับสีดำต้องสีดำเท่านั้นอาจจะมีสีขาวบ้างนิดหน่อยเพราะว่าสีดำมันซับความร้อนเยอะครับแต่ไม่เยอะไปใช่ป่ะไม่เยอะไปครับโอเคครับมีอะไรอีกไหมมีคำแนะนำอะไรนี่ได้ความรู้เยอะมากวัสดุการโรยหน้าดินมีผลกับการออกฟอร์มของไม้ด้วยเหรอใช่ครับคือผมเป็นคนละเอียดชอบทดลองเวลาผมมีแยกลูกไม้แยกไม้1ชนิดผมก็จะปลูกกระถางเดียวกันดินเหมือนกันแต่โรยหน้าไม่เหมือนกันแล้วผลเป็นไงคะไม้โตต่างกันเลยครับเฮ้ยเหรอที่ใช้ดินญี่ปุ่นเพราะว่าฟอร์มเขานิ่งสุดละทรายเป็นอะไรที่เก็บความชื้นไว้ใต้ดินเยอะถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีในช่วงไม้ช่วงหนึ่งก็คือไม้เล็กไม้ต้นไม่ใหญ่มากเขาจะเก็บความชื้นใต้ดินเยอะแล้วไม้จะล่ำไม้จะโตไวไม้จะสมบูรณ์แต่ฟอร์มอาจจะแบบสมบูรณ์เกินอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็การใช้หินกรวดแม่น้ำกับทรายคล้ายๆกันแต่แค่ต่างกันที่เบอร์ยิ่งใช้เบอร์ใหญ่ยิ่งเก็บความชื้นใต้ดินเยอะส่วนหินภูเขาที่เป็นสีส้มสีเทาสีนะครับผมว่าดีนะดีแล้วก็ประหยัดด้วยแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันไม่สวยถ้ามันอยู่กับตรงนี้นะผมว่ามันหนักอ่ะแล้วหินภูเขาไฟล่ะคะหินภูเขาไฟดีไหมดีผมว่าก็ดีนะแต่ผมว่ามันโป่งไปผมว่ามันแห้งไวไปไม้ที่ต้องการความชื้นในดินเยอะๆผมว่ามันแห้งไปครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศณที่นั้นๆด้วยเนาะว่าเหมาะกับอะไรค่ะเราก็เลือกใช้ให้เหมาะกับสิ่งที่เราอยากได้นักเลี้ยงส่วนใหญ่แล้วชั่วโมงแดดอาจจะไม่ถึงแค่ครึ่งเช้าวางริมหน้าต่างอย่างเงี้ยเราสามารถคือการโดนแดดครึ่งวันเช้าไม้อาจจะไม่ได้ฟอร์มไม้อาจจะโตกลางฟอร์มไม่เต็มที่แต่ถ้าเราลดน้ำเยอะยิ่งไม้ได้แสงแดดน้อยแสงสว่างน้อยมันยืดยิ่งเราลดน้ำแบบที่ผมลดมันก็จะยืดเสียฟอร์มเราจะชดเชยด้วยการผสมดินโป่งขึ้นลดน้ำให้ห่างลงมันก็จะสามารถคุมฟอร์มได้แต่การโตของไม้ก็จะช้าลงไปอีกแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโรงเรือนที่ดีแล้วคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนกระถางปุ๊บวางปึ้ง3 ปีแค่ลดน้ำผิวมันก็จะสวยมันก็จะไม่มีแมลงไม่ผิวไม่เสียไม่เน่าเพราะว่าเราเลี้ยงให้แบบธรรมชาติที่สุดไม่เร่งปุ๋ยค่อยๆให้เขาโตโรคก็ไม่มีใช่ไหมคะใช่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ปุ๋ยคุณก็จะมีแมลงศัตรูพืชเข้ามาเยอะเพราะว่ามันก็จะเจาะสามารถดูดน้ำเลี้ยงได้ง่ายขึ้นเพราะผิวไม้มันบางค่ะเวลาคนซื้ออาริโอไปแล้วเนี่ยค่ะเขามีปัญหาอะไรที่เขาเจอบ่อยๆแล้วเขามาถามคุณบาสมั้งคะส่วนใหญ่คือที่เลี้ยงไม่เหมาะสมเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เลี้ยงเหมาะสมระบบการจัดการดีปัญหาจะไม่เกิดฉะนั้นถ้าเกิดว่าคิดจะเลี้ยงอาริโอคาปัสคือเลี้ยงกระบองเพชรทุกชนิดเลยทุกชนิดเลยจริงๆทุกชนิดเลยถ้าเกิดจะเลี้ยงมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ไม้โตอยากให้ได้แบบที่เราหวังไว้เราต้องทำที่อยู่ให้เขาดีๆค่ะพี่เห็นเลยนะเพราะว่าแมวก็ทำโรงเรือนพอทำโรงเรือนปุ๊บเนี่ยก็สวยขึ้นเลยนะคะยิมโนเงี้ยเพราะเขาเจอแดดตลอดทั้งวันเลี้ยงง่ายขึ้นดูแลง่ายขึ้นค่ะปัญหาก็จะไม่ค่อยมีที่เหลือเราก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
มันจะแก้ง่าย มีคำแนะนำอะไรอีกไหมคะ กับแฟนๆคุณบาสด้วยที่อยากรู้เรื่องอาริโอ เออ วันนี้สะใจมากเลยค่ะ ผมว่าคือถ้าชอบก็อยากให้แบบตั้งใจดูแลเขาให้เต็มที่ แล้วเขาจะตอบแทนเรา ไม่ว่าความสวยความแบบหลาย ๆ อย่าง ถ้า ค่ะ เราเต็มที่กับเขา เขาก็จะแสดงผลที่เรากระทำคืนกลับมา ค่ะ ก็เหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ ใช่ เนอะก็เพราะว่ามันเป็นความละเอียด ใช่ ความใส่ใจความ ใช่ สังเกตของคุณบาสก็เลยออกได้สวยขนาดนี้เลย ขออีกต้นหนึ่งนะคือโลโฟค่ะ ความรู้เรื่องโลโฟนะคะโอเคงั้นก็เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ เรื่องโลโฟค่ะสำหรับวันนี้สุดยอดมากสุดยอดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ครับ ได้ความรู้แบบเยอะมากเลยอะ อือฮึ